เฮ้ยอยู่ดีๆผำเฮ้ยมีคนรู้จักมากขึ้น เขาต้องการพืชท้องถิ่นบ้านเรามากขึ้นเหรอเราก็เลยคิดว่าทำไงเราจะได้มูลค่ามากขึ้นถ้าเราเลี้ยงได้ปุ๊บชาวบ้านก็เลี้ยงได้เราก็จะเกิดการสร้างงานในชุมชนของเราแล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตระหนักดิว่านี่คือพืชท้องถิ่นบ้านเราเราก็ไม่ได้เพนพอยท์ที่เราไปออกงานไปที่ต่างๆลูกค้าถามว่าพี่เป็นอินทรีย์ยังไงผมกินวีแกนพี่ใช้ปุ๋ยอะไรเราตอบว่าเฮ้ยเราใช้น้ำหมักปลารู้พี่น้ำหมักปลาผมกินไม่ได้แค่คุณไม่กินเนื้อสัตว์คุณพูดถึงเรื่องปุ๋ยเลยเหรออะไรเงี้ยเรามองว่านั่นคือกลุ่มลูกค้าที่เราต้องขายให้เขาได้จุดขายของเราก็คือว่าเราเป็นอินทรีย์ได้อินทรีย์สเกลใหญ่ได้เพราะเรามีสารอาหารของเราเองเราต้องการที่จะชูไข่ผำเนี่ยให้มีมูลค่าสูงขึ้นต้องการให้เกษตรกรมาเลี้ยงไข่ผำและสร้างอาชีพสร้างรายได้ไข่ผำชื่อนี้คืออะไรคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับไข่ผำว่าไข่ผำคืออะไรเลี้ยงยังไงและนำไปทำอะไรได้บ้างวันนี้ผมจะพาไปทัวร์ครับไข่ผำออร์แกนิกยูบูเฟียครับโอ้พี่อ้ำครับนี่ที่เรายืนตรงนี้นี่คือฟาร์มไข่ผำใช่ไหมครับพี่ฟาร์มไข่ผำออร์แกนิกครับซึ่งเราเป็นฟาร์มเดียวเลยของมหาสารคามหรือภาคอีสานก็ว่าได้ที่เราเลี้ยงแบบอินทรีย์ครบระบบและเป็นสูตรของวีแกนเลยครับคือผมอยากรู้ก่อนเลยครับพี่ฟาร์มไข่ผำคืออะไรไข่ผำก็คือพืชน้ำเป็นพืชน้ำที่เป็นพืชดอกที่เล็กที่สุดนะครับซึ่งเขาเป็นพืชที่โตมาตั้งแต่เมื่อ100 กว่าปีแล้วแหละซึ่งเรากินกันมานานมากนะครับมันเป็นพืชที่เกิดเฉพาะอีสานกับภาคเหนือหายทั่วไปที่บ้านมีไหมถึงว่าผมไม่รู้จักผมเป็นคนใต้นะฮะที่ใต้ไม่มีเพราะว่าที่ใต้ก็คือฝนตกชุกเขาจะไม่ชอบฝนเท่าไหร่ครับเขาคือชอบอากาศตัวอีสานนี่แหละแห้งๆหน่อยฝนบ้างอะไรอย่างนี้ครับไม่ชอบหนาวครับหน้าหนาวคือเขาเซตตัวเลยก็คือหน้าหนาวเขาจะพักตัวแล้วก็จำศีลเอาไว้ง่ายแล้วก็ไม่แตกตัวเลยแต่ไม่ตายนะฮะร้อนมากเขาจะตายแต่บ้านเราก็คือไม่ถึง40 องศาเขาก็ไม่ตายนะครับผำนี่คือเป็นพืชโปรตีนสูงนะฮะที่เขาวิจัยมารู้สึกว่ามันเป็นพืชที่แบบแปลกมากสารอาหารทุกอย่างอยู่ในตัวเขาเองครับเป็นพืชที่ขอบสั้น10 วันเก็บได้แล้วโอ้โหนี่คือข้อดีของเขาเลยครับตัวสารอาหารนี่มีอะไรบ้างครับพี่ปกติแล้วคือเขาเด่นโปรตีนเขาเด่นโปรตีนแล้วที่2ก็คือเขาเป็นพืชชนิดเดียวที่มีวิตามิน B12 ไอ้ B12 เนี่ยมันอยู่ในไข่ไก่เนาะอยู่ในเนื้อสัตว์แต่วิตามินตัวนี้กลับมาอยู่ในพืชชนิดนี้ทำให้กลุ่มที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ต้องการอาหารชนิดนี้เยอะมากนะครับแล้วทำไมพี่ถึงเลือกทำฟาร์มไข่ผำแล้วขยายได้ใหญ่ขนาดนี้ครับครับผมเริ่มแรกเลยเราทำเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟฟาร์มนี้ก็คือเราเอาผำไปเลี้ยงปลาคาร์ฟซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่แล้วเอาผำไปเลี้ยงปลาตะเพียนปลานิลปลาในเขาเลี้ยงปลาหมดเลยซึ่งบ่อผำที่จะเลี้ยงได้บ่อดินนะต้องไม่มีปลานั่นคือหลักการที่เรารู้ว่าเฮ้ยแสดงว่าเราทำปลาคาร์ฟมันต้องเลี้ยงได้สิเพราะปลาคาร์ฟคือตระกูลปลาในเราก็เลยเอามาเลี้ยงเสร็จแล้วก็เลยเฮ้ยมันโอเคขึ้นมันก็เราได้มูลค่าจากตัวนี้เยอะขึ้นแล้ว30 ปีที่แล้วมาผำมีมูลค่ามากขึ้นครับราคาแพงขึ้นเฮ้ยอยู่ดีๆผำเฮ้ยมีคนรู้จักมากขึ้นเขาต้องการพืชท้องถิ่นบ้านเรามากขึ้นเหรอเราก็เลยคิดว่าทำไงเราจะได้มูลค่ามากขึ้นเพราะว่าในบ่อดินน่ะเราเห็นอยู่เขาขายกันตัว20 บาทถูกมากเลยเราต้องการขาย300ได้ไหมโลละ500ได้ไหมอยากที่จะเพิ่มมูลค่าครับผมเพิ่มมูลค่าแล้วรู้สึกว่าถ้าเราเลี้ยงได้ปุ๊บชาวบ้านก็เลี้ยงได้เราก็จะเกิดการสร้างงานในชุมชนของเราแล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตระหนักดิว่ามันสร้างมูลค่าได้นะนี่คือพืชท้องถิ่นบ้านเราทีนี้เราก็เลยมองว่าเราต้องไปทำแปรรูปสักอย่างหนึ่งเลี้ยงให้สะอาดก่อนตอนแรกเสร็จแล้วต้องแปรรูปให้สะอาดด้วยให้แปรรูปให้มากกว่าที่เขาทำอยู่ตอนนี้เราจะไม่ขายแค่สดไม่ขายแค่แห้งก็เลยคิดว่าต้องไปทำอาหารที่คนกินได้สร้างโจทย์ว่าผมจะทำพาสต้ามักกะโรนีบะหมี่ในหัวคือต้องเส้นทุกคนกินง่ายทุกวัยกินได้นะฮะแล้วก็เลยไปทำโครงการขึ้นมาเพื่อจะไปเสนอรับทุนจากหน่วยงานต่างๆภายใต้แบรนด์ยูบูฟเฟียแปลว่าไข่ผำยูนี่คือเราต้องการที่จะชูว่ายูนี่คือลูกค้าต้องได้ทานอาหารที่ปลอดภัยอันแรกยูที่2คือคนที่เลี้ยงไข่ผำคุณจะมีรายได้ที่ยั่งยืนเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเราเอายูดีกว่าเราคุยกัน3 คนเราก็เลยทำเป็นแบรนด์ออกมาเป็นยูบูเฟียบะหมี่ไข่ผำเป็นเจ้าแรกแล้วเป็นแบรนด์แรกของเราเป็นสินค้าตัวแรกคือบะหมี่เลยเรายังไม่ได้ขายผำสดผำแห้งเลยนะฮะเรามาที่ปลายทางคือบะหมี่เลยแล้วค่อยย้อนคืนไปหาตัวอื่นนี่คือที่มาของความเป็นยูบูเฟียฟาร์มไข่ผำออร์แกนิกครับผ
ผมฟังพี่อ้ำเล่ามาน่าสนใจมากๆเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากไปดูวิธีการเลี้ยงแล้วพี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับได้เลยครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับวันนี้จะได้เจอตั้งแต่ขั้นตอนการเลี้ยงจนถึงล้างจนถึงขายให้ลูกค้าเลยโอเคงั้นครับผมไปกันเลยครับพี่ไปเลยครับไปชมฟาร์มครับเชิญเลยพี่เชิญมานี่แหละครับฟาร์มไข่ผำครับปิดประตูด้วยโอเคโอ้เยี่ยมเป็นไงฮะโอ้โหทีนี้ผมอยากรู้แล้วว่าขั้นตอนการเลี้ยงเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างครับการเลี้ยงของเรานะฮะก็คือฟาร์มเรานี่ครับอินทรีย์100%เลยการเลี้ยงของเราก็คือเราก็ใช้แม่พันธุ์จริงพ่อแม่พันธุ์ที่เราเอามานี่ก็จากธรรมชาติเลยนะฮะเอามาจากบ่อดินนี่แหละแต่เราต้องมาผัดออกประมาณ 3-4 รุ่นก็คือตักทิ้งเลยตักให้ปลาคาร์ฟเลยต้องพยายามให้เขาคลีนที่สุดเพราะเขาจะดูดทุกอย่างอยู่ในน้ำมันอยู่ในตัวเขาถ้าเขามีอะไรปนเปื้อนมาจากตัวเขาอีกในจากธรรมชาติเราต้องมาทำให้พักให้เขารู้สึกว่าออกไปหมดก่อนค่อยเอาตัวสุดท้ายที่มันรู้สึกว่าคลีนเสร็จแล้วไปตรวจผ่านแล้วค่อยเอาตัวนี้ไปขายนะครับนี่คือความสะอาดที่เราต้องการทีนี้พี่เป็นอินทรีย์เหรออินทรีย์ยังไงครับมีคนถามเยอะมากเราก็เลยบอกว่าตอนแรกคือเราใช้น้ำหมักปลาจุดอินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเองเลยตอนแรกทีนี้มันก็ถือว่ามันไม่นิ่งปลาแต่ละรอบมาตัวเล็กตัวใหญ่มีแต่หัวมีแต่ตัวมันไม่นิ่งโปรตีนมันแกว่งแคลเซียมมันแกว่งมันไม่นิ่งก็แล้วทำยากด้วยเลี้ยงประมาณ6 เดือนในการหมักในบ่อหมักในตู้ในถังอะไรอย่างเงี้ยฮะมันรู้สึกว่าเสียเวลาเราก็เลยหาวิธีการใหม่ที่จะเป็นอินทรีย์แบบใหม่เราก็ไม่ได้เพนพอยที่เราไปออกงานไปที่ต่างๆลูกค้าถามว่าพี่เป็นอินทรีย์ยังไงผมกินวีแกนพี่ใช้ปุ๋ยอะไรเราตอบว่าเฮ้ยเราใช้น้ำหมักปลาพี่น้ำหมักปลาผมกินไม่ได้แค่คุณไม่กินเนื้อสัตว์คุณพูดถึงเรื่องปุ๋ยเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยว่าโอเคแสดงว่านี่คือกลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการเราไม่ได้มองว่าเขาผิดแต่เรามองว่านั่นคือกลุ่มลูกค้าที่เราต้องขายให้เขาได้เราก็เลยพัฒนาปุ๋ยตัวใหม่อินทรีย์ของเราก็คือเราก็พัฒนาเป็นสารสกัดจากพืชสกัดจากพืชเลยคุณเป็นวีแกนใช่ไหมปุ๋ยเราเป็นวีแกนเหมือนกันเราวีแกนตั้งแต่ปุ๋ยเลยนี่คือสิ่งที่เราแตกต่างจากคนอื่นถ้าอย่างนั้นในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของรสชาติที่มันต่างกันไหมพี่ต่างครับมันจะกลิ่นหอมกว่าก็คือถ้าเราเลี้ยงด้วยน้ำสะอาดมากๆเช่นหลายๆที่ลูกฟาร์มเรานะครับเลี้ยงน้ำ RO เลยน้ำดื่มที่สะอาดเหมือนกับที่เรากินเลยนะแล้วเขาก็จะสะอาดมากเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ยเป็นล้างเสร็จแล้วนี่เอามาดมดูมันจะเหมือนการขยี้ใบเตยอะฮะกลิ่นนั้นเลยนี่คือการเลี้ยงแบบออร์แกนิกถูกต้องไหมครับถูกต้องครับแล้วผมเห็นพี่เนี่ยสร้างบ่อขึ้นมายิ่งใหญ่มากครับทำไมอะพี่ทำไมถึงต้องสร้างเป็นโค้งแล้วก็มีน้ำวนขนาดนี้ครับน้ำวนก็คือปกติแล้วน้ำจะวนค่อยๆก็ได้แรงๆก็ได้แต่ว่าไม่ควรจะแรงมากปกติแล้วผำจะชอบเคลื่อนสังเกตว่าในธรรมชาติในบ่อดินนะลมจะพัดเขาจะค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยคือพี่อิงจากธรรมชาติเลยครับถ้าเกิดเขาไหลอย่างเงี้ยเขาจะแตกตัวดีครับมันก็คือการทำให้น้ำไหลนี่ช่วยแตกตัว2ช่วยฟอกน้ำให้มันเกิดออกซิเจนทำไมต้องเป็นบ่อโค้งครับเพราะว่าเวลาบนน้ำไปเวลาเขาลอยน้ำบนมาเขาจะไม่ชนขอบครับถ้าชนสี่เหลี่ยมปุ๊บเขาก็จมลงมาข้างล่างเราก็เลยใช้วิธีการทำให้มันโค้งเพื่อให้มันไหลโฟลว์นะครับอันนี้คือบ่อที่เราเลี้ยงแบบเล็กๆตักได้สบายแล้วมาดูกับวิธีการตักครับในบ่อนี้ก็คือแค่2 คูณ 4 เมตรนะครับเราจะมีที่ตักเป็นกระชอนกระชอนครับปกติแล้วเราจะเน้นตัวตักที่แบบว่าเขียวๆหน่อยดูครับนี่ครับเขาอยู่ประมาณนี้เลยเขียวอย่างนี้เลยครับก็คือต้องเลือกมันจะดูความหนาแน่นของเขาปกติแล้วเราจะตักตอนที่ว่าในพื้นที่เลยก็คือเขียวพุดที่เลยนี่ครับนี่เขาจะเขียวอย่างนี้เลยครับนี่เลยนี่ครับลองตักไหมครับนี่ครับก็จะได้มาซึ่งผำที่ได้มานี้ยังทานไม่ได้มันทานสดได้ก็จริงแต่ว่าเราควรจะไปล้างก่อนน่ากินมากเขาจะเหมือนผักสดนะครับกลิ่นคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเราต้องไปล้างให้สะอาดก่อนเพราะว่าเรามีการเติมน้ำหมักหรือตามน้ำสกัดที่เราให้เขาไปกินเป็นอาหารผมขอลองได้ไหมได้ฮะลองนะ ล้างก่อนน่าจะลองตักไหมลองเพื่อเอาตรงที่มันซนเขียวๆอย่างนี้ฮะโอเคครับนั่นแหละครับขึ้นเลยนี่ก็คือเราจะได้ผำที่เราพร้อมไปขายให้ลูกค้าขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อพี่ต้องล้างโอเคครับผำต้องสะอาดก่อนซึ่งจะส่งลูกค้าได้นะฮะเราต้องล้างก่อนนะครับตักได้เลยไหมครับตักได้เลยครับล้างเลยนี่นะครับเราจะมีตะแกรง2 ชั้นนะครับกรองพวกเศษต่างๆที่ไม่ใช่ผำออกก่อน2 ชั้นแล้วข้างล่างก็รับผำไว้เพื่อเอาไปขายให้ลูกค้านี่เรียบร้อยครับ
ปกติการล้างฉีดน้ำเลยนะฮะ โอ้ ฉีดน้ำเลยครับเห็นไหมครับเขาจะลงไปข้างล่าง ครับ เห็นไหมคือเราจะกรองเอาเฉพาะที่เป็นผับลงไปข้างล่าง ครับ ชั้นล่างครับ ซึ่งสามารถอันนี้คือชาวบ้านสามารถ copy เราไปทำได้นะเราก็จะได้ผับข้างล่างเห็นไหมครับ โอ้โห ข้างล่างเลยเห็นไหมแล้วก็ล้างอีกชั้นหนึ่ง ครับ ข้างล่างก็จะได้ผับที่เราต้องการ ซึ่งน้ำที่เราล้างผับนี้ก็ไม่ได้ทิ้งวนลูปเข้าไปใช้ต่อได้นะครับ นี่คือกระบวนการของการตักแล้วไปขายให้ลูกค้านะฮะ นี่ล้างเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้าย ครับผมนี่คือสะอาดแล้วพร้อมทานได้เลย ครับ ถ้าเราเลี้ยงสะอาดจากน้ำสะอาดแล้วนี่เราสามารถทานสดได้เลยครับ ทีนี้วิธีการของเขาก็คือจะนำไปแปรรูป โอ้แล้วเป็นแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างพี่ มีหลายอย่างเลยครับเดี๋ยวพาไปชมครับตามมาครับ ไปครับขั้นตอนต่อไปครับพี่อ้ำเมื่อกี้สลัดน้ำเรียบร้อย ใช่ครับเราก็จะได้ผำสดนี่ฮะคือผำที่สลัดน้ำเสร็จแล้ว ทีนี้กระบวนการต่อไปก่อนที่จะไปอย่างอื่น ที่เราต้องการให้เขาอยู่นานขึ้น ครับ ถ้าแบบสดแบบนี้ฮะแบบสดแบบกล่องนี้ในตู้เย็นได้ไม่เกิน10 วันเชลฟ์ไลฟ์เขาน้อยมากครับ ครับ ทีนี้เราต้องการให้เขาอยู่นานขึ้น เราต้องอบแห้ง แล้วอย่างนี้ใช้เวลาในการอบนานไหมพี่ ในการอบนี้เราจะอบอยู่ที่ 12 ชั่วโมง ครับ อุณหภูมิคือ 60 องศา 12 ชั่วโมง พี่อ้ำครับ ครับผม ผมอยากรู้แล้วครับว่าวิธีการอบเป็นยังไง ได้ครับเดี๋ยวจะพาอบครับมาลองดูครับอบเป็นไงบ้าง โอเคครับ นี่ผำสด ลงก่อนเลยใช่ไหมครับผม เห็นไหมครับน่ากินไหม น่ากินครับ ทีนี้เราจะเกลี่ยเราก็จะทำให้เขาแบบไม่ต้องหนามาก ครับ เพราะว่ายิ่งหนาเท่าไหร่ความชื้นที่เราอบแห้งก็จะไม่ออกหมดนะครับเราจะเกลี่ยออกมาให้บางๆเลยครับ แต่อบแห้งแล้วนี่คือเหลือน้อยมาก ครับ อันนี้คือ 25 กิโลครับจะเหลือแบบอบแห้งนี้แค่1 กิโล โอ้โหมันหายไปเยอะมากจริง ใช่ พี่ ครับเขาเลยราคาแพงครับถ้าขายโลละ100ไอหายไป 25 กิโลก็ 2,500 แล้วอะ ถูกไหมเราก็เลยซื้อลูกฟาร์มที่ราคาเท่านี้ ครับ ลูกฟาร์มก็ถือว่าวินกับเรานะครับแค่นี้เองนะฮะ เรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็จะเกลี่ยให้รู้สึกว่ามันไม่หนามากครับ ทีนี้เราจะใส่เครื่องนะฮะตัวเครื่องนี้นะครับมันสามารถใส่ทั้งหมด 20 ถาด เราทำ โอ้ ครั้งเดียวพร้อมกันก็ได้ ครับ เพื่อให้ประหยัดไฟ เพราะว่าจะใส่ถาดเดียวกับ 20 ถาดไฟเท่ากัน ครับ นะครับระหว่างที่อบไปนี้นะครับเราก็ตั้งอุณหภูมินะครับโดยการตั้งอุณหภูมิแล้วก็ตั้งเวลา หลังจากอบเสร็จปุ๊บอันนี้เอาไปขายได้เลยไหมครับ เราก็จะดูเรื่องของการว่าลูกค้าต้องการให้บดไหม ครับ หรือว่าจะเอาแบบไม่บดตัวนี้จะมีไม่บดครับใช่ครับอันนี้คือเป็นอบแห้งมาจากเครื่องนี้นะครับเขาจะล้วนๆหน่อย อย่างนี้เลยแห้งเลย ไม่มีความชื้นดูสายตาก็ได้ พี่อ้ำครับ ครับ จาก ผม ที่พี่ทำฟาร์มไข่ผำจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ยูเฟียพี่มีตัวช่วยหรือที่ปรึกษาอะไรไหมครับ มีครับเรามีตัวช่วยที่แบบสำคัญมาก ก็คือหลักๆเลยคือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โอ้ ครับ ช่วย ผม เรื่องอะไรบ้างครับพี่ เขาจะช่วยเรื่องของการแปรรูป ครับ คือพัฒนาบรรจุภัณฑ์พัฒนาแพคเกจจิ้งพัฒนาผลิตภัณฑ์ คือทำยังไงก็ได้ให้ผำสดตัวนี้แปลงร่าง ถ้าแปลงร่างมันต้องแพงขึ้นถูกไหม ถูกครับ เราก็มีโจทย์ให้เขาก็คือทำบะหมี่ไข่ผำเป็นเสนอเข้าโครงการแรกกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จะมีทีมงานในการ develop เรื่องของกลุ่มดีไซน์แพคเกจจิ้งอยู่แล้ว ครับ กลุ่มแรก กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือนักวิจัยโจทย์เราคือบะหมี่ไข่ผำ ครับ ท่านก็ไปทำสูตรมาให้เราโอ้กลุ่มงานต่างๆ ที่มาช่วยเรานี่ถือว่าเข้มแข็งมาก แล้วก็เขาหาคอนเนคชันให้เราว่าในการที่จะผลิตตัวนี้เราไปสูตรม็อกอัพแล้ว ครับ ผลิตที่ไหนเรามีโรงงานใช่ไหมเขาก็หาโรงงานให้เราไปเอาผงตัวนี้นะครับไปผลิตเป็นบะหมี่ไข่ผำตัวนี้ ว้าว ครับผมซึ่งเราก็พยายามที่จะให้ต่อไปนี่มาตรฐานของเรามีสูงขึ้น ครับ ตัวสดมันต้องมีมาตรฐาน GMP ในอนาคต ครับ ตัวแห้งบะหมี่ขนมเราจะทำให้มีมาตรฐาน5 ล้านเพื่อขายต่างประเทศ มาถึงคำถามสำคัญกันบ้างดีกว่านะครับ ครับผม อะไรคือหมัดเด็ดของยูเฟียครับ มาตรเด็ดของเราก็คือเราเป็นฟาร์มไข่ผำอินทรีย์ในเชิงพาณิชย์เป็นอินทรีย์ระดับอุตสาหกรรม นี่คือจุดขายของเราก็คือว่าเราเป็นอินทรีย์ได้ ครับ อินทรีย์สเกลใหญ่ได้ เพราะเรามีสารอาหารของเราเองนะฮะเราต้องการที่จะชูไข่ผำเนี่ยให้มีมูลค่าสูงขึ้น ครับ ต้องการให้เกษตรกรนี่มาเลี้ยงไข่ผำแล้วสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็สำคัญคือเราต้องการชูสินค้าตัวนี้ให้มันมีมูลค่า สูงยังไงตามสโลแกนของเราก็คือจากโลคอลสู่เลอค่าคือไข่ผำอินทรีย์ครับ และนี่คือไข่ผำจากพืชพื้นบ้าน สู่การเป็นธุรกิจที่มอบสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภค ยกระดับพืชท้องถิ่น สร้างอาชีพ สร้างรายได้สู่ชุมชน ไข่ผำออร์แกนิกยูวูเฟีย